โอกาสหน้ากลับมาหาพี่เธออย่าเตลิดหลีกหนีไปโอ้ว่าพี่รักเจ้ามากแค่ไหนพี่ยังยกให้ไรตั้ง2 ตารางวาบ้านของเรา